สวัสดีครับผมชื่อป้านนะครับเรื่องราวที่ผมได้ส่งมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมได้รับฟังมาจากปู่ของผมในสมัยตอนที่แกยังหนุ่มๆซึ่งคงจะต้องย้อนกลับไปนานมากๆเลยล่ะครับที่ผมได้ฟังเรื่องนี้ก็เพราะว่าปู่นึกถึงย่าของผมที่เสียไปนานมากแล้วในตอนนั้นพ่อของผมก็ยังเด็กมากๆและไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรจำความได้ก็โตมากับปู่ที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาตลอดจนถึงช่วงวันหยุดที่มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมปู่และทำบุญให้กับย่าผมพ่อกับแม่ก็อยู่กับปู่หลายวันเลยครับเกือบจะ1 อาทิตย์ได้ตอนนั้นก่อนที่จะกลับไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ผมนึกอยากรู้เรื่องของย่าขึ้นมาก็เลยทำให้ผมตัดสินใจถามปู่เกี่ยวกับย่าครับป้านอยากรู้จริงๆเหรอลูกถ้าอยากรู้ปู่จะเล่าให้ฟังแต่ป้านต้องสัญญาก่อนว่าป้านจะไม่โกรธย่าและไม่เกลียดปู่พ่อครับแน่ใจเหรอครับว่าจะเล่าจริงๆโตแล้วก็ต้องรู้จักแยกแยะได้แล้วพ่อของผมพูดขัดขึ้นมานิดหน่อยแต่ปู่ก็เริ่มเล่าถึงเรื่องที่ผมคิดว่ามันน่ากลัวที่สุดในชีวิตเกือบ30 ปีที่ผมเคยโตมาเลยครับและเป็นเรื่องผีเรื่องแรกที่ผมฟังแล้วเชื่อที่สุดอาจเพราะมันเกิดขึ้นกับครอบครัวของผมเองด้วยมั้งเลยทำให้ผมเชื่อและไม่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบ50 ปีก่อนสมัยตอนที่ปู่กับย่าของผมแต่งงานกันใหม่ๆในตอนนั้นครอบครัวของพวกเราเป็นครอบครัวที่มีชื่อค่อนข้างมากเพราะเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีฐานะทั้งบ้านหลังใหญ่ในหมู่บ้านและมีข้าวของเครื่องใช้ที่ดีหลายอย่างทำให้คนในละแวกบ้านเดียวกันมักจะนับหน้าถือตาปู่กับย่าของผมปู่มีลูกคนเดียวก็คือป้อซึ่งเป็นพ่อของผมเองครับในตอนนั้นพ่อของผมอายุยังไม่ถึง 5-6 ขวบเรื่องราวบางอย่างก็เกิดขึ้นจนทำให้ครอบครัวของผมต้องแตกแยกและหายจากกันไปโดยที่ไม่รู้อีกเลยว่าญาติพี่น้องที่เคยอาศัยอยู่ด้วยกันตอนนั้นหายไปไหนกันบ้างซึ่งในตอนนั้นคนที่อยู่ก็คือย่าแปงกับปู่ฟางซึ่งเป็นพี่น้องของปู่ผมถ้าจะให้เรียกในตอนนั้นก็คือพี่สาวกับพี่เขยของปู่ผมนั่นเองครับในตอนนั้นทุกคนมีความสุขกันดีและอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นมาโดยตลอดจนกระทั่งมีพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระธุดงค์ผ่านเข้ามาในหมู่บ้านชาวบ้านเรียกกันว่าพระป่าขวัญหรือหมายความตามประสาชาวบ้านในสมัยนั้นก็คือพระที่ออกมาจากป่าและเมื่อชาวบ้านถามว่านามอะไรท่านก็บอกว่าให้เรียกว่าพระขวัญ นั่นเองพระป่าขวัญปักกลดอยู่ที่บริเวณทางข้ามเขาไปยังอีกหมู่บ้านซึ่งอยู่ติดกับลำธารและชาวบ้านก็มักจะแวะไปกราบไหว้ทำบุญกับพระป่าขวัญอยู่บ่อยครั้งจนมีเรื่องลือกันว่าพระป่าขวัญเป็นพระที่มีวิชาช่วยเหลือตามอดที่เจ็บป่วยเรื้อรังเดินไม่ได้ให้กลับมาดีได้อย่างน่าเหลือเชื่อแรกๆทางปู่ย่าและพี่น้องก็ไม่เชื่อกันหรอกครับเพราะสิ่งเดียวที่นับถือกันก็คือพระในบ้านอย่างพ่อกับแม่ส่วนพระพุทธศาสนาก็ทำบุญบ้างตามความสะดวกแต่ในตอนนั้นพ่อกับแม่ของปู่ก็ไม่อยู่แล้วครับทำให้เหลือกันแต่หนุ่มๆสาวๆและเด็กเล็กในบ้านนั่นเองย่าน้อยคือย่าของผมที่ถูกชักชวนโดยเพื่อนบ้านที่สนิทกันให้ไปลองเจอกับพระป่าขวัญดูพอไปแล้วกลับมาปู่ของผมก็บอกว่าย่าน้อยเอาแต่พูดถึงพระป่าขวัญแทบจะตลอดเวลาว่าเป็นพระที่มีลักษณะน่าเลื่อมใสใบหน้าก็ดูอิ่มบุญมากๆถ้าจะให้พูดแบบที่ไม่ต้องอิงทางศาสนาก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าพระป่าขวัญเป็นพระที่หน้าตาดีนั่นเองเลยทำให้สาวๆในละแวกบ้านหลายคนมักจะชอบไปทำบุญบ่อยๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าพระป่าขวัญจะเป็นพระที่เคร่งในพระธรรมวินัยจนชาวบ้านนับถือและเลื่อมใสกันเป็นอย่างมากเลยล่ะครับแต่ที่น่าแปลกก็คือพระธุดงค์ที่บอกว่าตนเดินทางตามแสวงพระธรรมที่แท้จริงเหตุใดจึงปักกลดอยู่ที่ระแวกหมู่บ้านแห่งนี้นานนับเดือนอย่างผิดสังเกตจนกระทั่งคืนหนึ่ง
ที่ปู่ของผมได้พบกับเรื่องที่เสียใจที่สุดในชีวิตคืนนั้นปู่เล่าว่ากลางดึกจู่ๆย่าก็ลุกออกจากที่นอนและหายไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ซึ่งปู่มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่จะใกล้รุ่งแล้วเลยตัดสินใจลุกออกไปหาแต่หาทั่วบ้านก็ไม่เจอแล้วเพิ่งจะมาสังเกตเห็นว่ารองเท้าของย่าหายไปปู่ก็เลยคิดว่าย่าหายไปไหนดึกๆดื่นๆจนใกล้เช้าแบบนี้ก็ยังไม่กลับมาสุดท้ายปู่ของผมเลยตัดสินใจที่จะออกตามหาทั่วทั้งหมู่บ้านในตอนนั้นเลยครับและเพราะว่ามันยังไม่ได้เช้ามากชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในบ้านกันทำให้ปู่ของผมแทบจะไม่ต้องมองหาให้ยุ่งยากเลยเพราะมันโล่งและเห็นแทบจะทุกอย่างชัดเจนแม้ท้องฟ้าจะยังมืดอยู่ก็ตามแล้วจู่ๆบางอย่างก็ดลใจให้ปู่ตัดสินใจที่จะไปหาพระป่าขวัญเพราะมีความเป็นห่วงย่าของผมอย่างมากเมื่อไปถึงพระป่าขวัญก็นั่งสมาธิกรรมฐานอยู่ใต้กรดของตัวเองอย่างเคร่งครัดปู่ก็เลยเดินเข้าไปย่อตัวแล้วนั่งลงพนมมือใกล้ๆก่อนจะเอ่ยปากถามว่าเห็นภรรยาของตัวเองผ่านมาทางนี้บ้างไหมพระป่าขวัญลืมตาขึ้นมามองอย่างช้าๆพร้อมกับบอกว่าไม่เห็นมีใครผ่านมาทางนี้ในเวลาแบบนี้ปู่ของผมก็คิดแบบนั้นครับคิดว่าย่าคงจะไม่เข้ามาในที่แบบนี้ในเวลากลางคืนหรอกแต่จู่ๆในตอนนั้นเองที่มีลมพัดมาวูบหนึ่งทำให้ปู่ได้กลิ่นหอมบางอย่างมันเป็นกลิ่นที่ติดตัวย่าของผมและปู่ก็จำมันได้ดีเพราะอยู่มาด้วยกันเกือบจะ20 ปีแล้วในเวลานั้นปู่ของผมไม่พูดอะไรแต่รีบกวาดสายตามองไปรอบๆก็ได้เห็นชายพนุ่งของย่าหลบอยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่งปู่ตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปหาและได้เห็นว่าย่าอยู่ในชุดที่ไม่เรียบร้อยประกอบกับหันไปมองที่พระป่าขวัญแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นปู่ของผมตัดสินใจเดินออกไปจากตรงนั้นทันทีและกลับมาที่บ้านส่วนย่าน้อยนั้นไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกเลยครับไม่มีแม้แต่ความเสียใจเกิดขึ้นในเวลานั้นจะมีก็แต่เสียงร้องโหยหวนในยามค่ำคืนและพระป่าขวัญก็หายตัวไปด้วยเหมือนกันข่าวลือเรื่องย่าน้อยกับพระป่าขวัญดูเหมือนจะเข้าเขาหลายอย่างกับสิ่งที่ปู่ได้พบเจอแต่ความเป็นจริงมันกลับน่ากลัวและน่าหดหู่ใจมากกว่าที่ใครๆรู้เยอะเลยครับความจริงแล้วในตอนนั้นตอนที่ปู่ตัดสินใจเดินออกมาเพราะโมโหเป็นอย่างมากพระป่าขวัญก็ได้พูดบางอย่างที่ทำให้ปู่ของผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เขามาหาอาตมาเองยั่วยวนและรุกเร้าร่างกายอาตมาต้านไม่ได้จึงได้เกิดเหตุเช่นนั้นเมียของโยมเป็นสีกาที่ต่ำนักอาตมายังไม่ทันที่พระป่าขวัญจะพูดจบปู่ของผมก็เข้าไปต่อยที่หน้าของพระป่าขวัญไม่ยั้งพร้อมกับด่าทอสารพัดจนพระป่าขวัญนิ่งหรือน่าจะสลบไปแต่ย่าน้อยกลับไม่สนใจอะไรเลยห่วงแต่พระป่าขวัญปู่ของผมรู้สึกว่าเหมือนย่าไม่ใช่คนเดิมและได้เห็นว่าที่ปลายผมของย่ามีกลีบดอกไม้แปลกๆติดอยู่ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีต้นไม้ที่มีดอกอะไรเลยปู่เลยตัดสินใจใช้มือดึงออกทำให้จู่ๆย่าน้อยก็ได้สติกลับคืนมาย่าเสียใจร้องไห้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนตัวเองจะไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงจนรับไม่ได้วิ่งหนีหายเข้าป่าไปปู่ของผมก็ตามไปแต่สุดท้ายก็ไม่เจอย่าจนกลับมาที่พระป่าขวัญปักกรดไว้ก็ไม่เจอกับพระป่าขวัญแล้วเหมือนกันปู่ของผมตกใจเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่าพระป่าขวัญจะเป็นอะไรไปแล้วปู่จะโดนความผิดแต่ในวันนั้นกลายเป็นว่าปู่ของผมไม่เจอใครเลยแต่กลับเจอกับพระป่าขวัญในสภาพที่ไม่ใช่คนแทนครับตั้งแต่คืนที่3หลังจากเรื่องราวทุกอย่างเกิดขึ้นปู่ของผมก็ได้เห็นพระป่าขวัญในสภาพที่ใบหน้าโชกเลือดมายืนเรียกและด่าทอสารพัดที่บริเวณหน้าบ้านบางครั้งก็มาหลอกให้เห็นแบบที่น่ากลัวมากกว่านั้นคือถอดหัวลิ้นยาวควักลูกตาออกมาให้เห็นและคำพูดที่มักจะได้ยินเวลาที่ผีพระป่าขวัญมาหลอกก็คือ
มึงทำให้กูตายมึงต้องไม่ตายดีมันเป็นคำที่ปู่ยังคงได้ยินอยู่ทุกๆค่ำคืนจนมาถึงตอนนี้ตอนที่ผมโตเป็นหนุ่มมากแล้วที่เห็นคือผีเหรอครับปู่ใช่แค่ต่อยจนสลบก็ตายเลยเหรอครับนั่นเป็นคำถามที่ผมสงสัยและอยากรู้เพราะบางอย่างมันก็ไม่กระจ่างในตอนนั้นจนเรื่องที่ปู่เล่าต่อจากนี้ก็ทำให้ผมถึงบางอ้อครับพระป่าขวัญไม่ใช่พระที่น่านับถืออย่างที่ชาวบ้านหลายคนคิดเอาไว้เพราะพระป่าขวัญไม่ได้ทำแบบนี้แค่กับย่าของผมผู้หญิงหลายคนที่หลงผิดกระทำไปแบบนั้นก็เป็นเพราะมนต์เสน่ห์ดอกไม้ที่พระป่าขวัญทำใส่กับผู้หญิงที่หมายปองและที่มารู้แบบนั้นก็เพราะในเวลาต่อมาเพียงไม่กี่เดือนก็มีเรื่องที่ผู้หญิงในหมู่บ้านตั้งท้องทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานจนพ่อแม่ที่สืบหาความจริงก็ได้รู้ว่าชายที่ทำให้ลูกของตัวเองท้องก็คือพระป่าขวัญนั่นเองครับชาวบ้านเลยได้รู้ความจริงว่าที่พระป่าขวัญหายตัวไปพร้อมกับทิ้งร่องรอยเลือดไว้นั้นอาจจะเป็นเพราะครอบครัวของหญิงสาวไม่พอใจจนไปทำร้ายพระป่าขวัญก็ได้แต่ในเวลาต่อมาก็มีคนไปเจอเศษผ้าจีวรและโครงกระดูกของพระป่าขวัญที่เชื่อกันว่าน่าจะโดนเสือกินนั่นเองครับเลยทำให้ปู่ของผมเข้าใจได้ว่าในตอนที่ต่อยหน้าพระป่าขวัญจนสลบไปเสืออาจจะได้กลิ่นเลือดและมาลากเอาร่างของพระป่าขวัญไปทั้งที่ยังไม่ได้สติและพระป่าขวัญอาจจะตื่นขึ้นมาในตอนที่กำลังถูกกินนั่นคงจะทรมานมากๆส่วนย่าน้อยที่หายตัวไปกว่าจะได้รู้ว่าหายไปไหนย่าแปงกับปู่ฟางพี่สาวกับพี่เขยของปู่ที่ได้รู้ความจริงเพราะปู่ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังก็รับไม่ได้และไม่เชื่อว่าน้องสะใภ้ของตัวเองจะโดนทำของเสน่ห์คุณใส่อะไรทั้งนั้นเลยทำให้ย่าแปงและปู่ฟางไล่ปู่ของผมและพ่อออกจากบ้านเพราะรับไม่ได้ที่น้องสะใภ้เป็นชู้กับพระและปู่ของผมเองก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พระป่าขวัญต้องตายจริงๆแล้วปู่ของผมอาจจะไม่เล่าความจริงก็ได้แต่เพราะโดนหลอกหลอนมาหลายปีและในตอนที่เจอร่างของย่าน้อยปู่ก็ได้เห็นวิญญาณของย่าน้อยมาร้องไห้และขอโทษทุกอย่างแม้ที่ผ่านมาจะได้ยินเสียงร้องไห้ของย่าน้อยลอยมาบ้างบางครั้งแต่ก็ไม่เท่ากับครั้งนี้ที่ได้เห็นร่างวิญญาณจริงๆมากราบขออภัยปู่ของผมให้อภัยย่าน้อยและขอให้ย่าน้อยไปสู่สุคติแต่ในขณะเดียวกันปู่ก็ต้องทนเห็นผีพระป่าขวัญที่ตามติดไปทุกที่จนถึงตอนนี้ก็ยังคงเห็นพระป่าขวัญมาหลอกหลอนอยู่หมายถึงในตอนนี้ปู่ก็ยังเห็นอีกเหรอครับเห็นสิก็มันมายืนชี้หน้าด่าปู่ทุกคืนอย่างตอนนี้มันก็แลบลิ้นยาวแถมควักลูกตาออกมาข้างหนึ่งให้ปู่ดูได้ฟังปู่พูดแบบนั้นแล้วผมก็ขนลุกเลยครับเรื่องราวของผมก็มีประมาณนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากและไม่ได้มีผีออกมามากมายแต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่าขนลุกจริงๆครับเพราะคนเราไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนหรือแม้แต่สถานะที่เราไม่คิดเลยว่าจะทำอะไรชั่วๆได้ก็อาจจะกระทำแบบนั้นได้เหมือนกันขอให้ทุกคนฟังเรื่องนี้อย่างมีสตินะครับและขอให้ใช้วิจารณญาณมากๆเรื่องผีอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักที่ผมอยากจะมาเล่าให้พี่ตุ้ยและทุกคนได้ฟังแต่ผมแค่อยากบอกเล่าถึงเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนก็ได้ดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะครับและผมก็อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันภาวนาขอให้ย่าของผมไปสู่สุคติด้วยสวัสดีครับ